เหล่าปีศาจรวมตัวกันที่เมืองหลวงแม่ทัพผู้ซื่อสัตย์จึงต้องกลายเป็นกบฏภายหลังการกำเนิดของนาจาและเหลยเจิ้นจือเซียนผู้ตกอับอย่างเจียงจือหยาจึงได้รับหน้าที่ลงมารวบรวมรายชื่อเทพเจ้าในอนาคตชะตากรรมของนางปีศาจจิ้งจอกพันปีจะเป็นยังไงเมื่อราชครูเหวินจ้งผู้ทรงอำนาจหวนคืนกลับสู่เมืองหลวงเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับในตำนานห้องศิลป์มหาเทพกำเนิดตอนที่3เหล่ากบฏลุกฮือค่ะหลังจากที่เจียงจือหยาหลบหนีจากเมืองหลวงไปเป็นเสนาบดีแคว้นซีฉีแล้วไม่นานเรื่องนี้ก็ถูกรายงานไปถึงเมืองหลวงเฉาเกอทำให้พระเจ้าโจวหวังและเหล่าขุนนางต่างกังวลใจอย่างมากเพราะเกรงว่าเจียงจือหยานั้นจะยุยงให้จีซางก่อกบฏแต่ฉงโหงฮูเจ้าเมืองแคว้นเหนือก็ยังคงยืนยันว่าจีซางนั้นเป็นคนรักสงบไม่ฝักใฝ่ในสงครามเขาคงจะไม่คิดก่อกบฏอย่างแน่นอนซึ่งมันก็เป็นจริงเช่นนั้นครับเพราะจีซางไม่เคยยกทัพมาบุกเมืองหลวงเลยจนเวลาผ่านไปนานถึง2 ปีกับ4 เดือนฉงโหหูก็สร้างหอสุขสันต์จนแล้วเสร็จความสวยงามของมันเนี่ยนะครับทำให้พระเจ้าโจ้หวังปราบปลื้มมากเขาแทบจะทนรอไม่ไหวที่จะได้พบกับเหล่าเทพตามคำกล่าวของนางตาจีที่บอกว่าเมื่อสร้างหอสุขสันต์เสร็จสมบูรณ์เหล่าเทพจะมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาแต่ทว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันไม่เป็นความจริงตาจีก็เลยหลอกพระเจ้าโจ้หวังว่าในอีก5 วันข้างหน้าซึ่งเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงและท้องฟ้าไร้เมฆหมอกวันนั้นแหละเหล่าเทพจะลงมาปรากฏตัวอย่างแน่นอนพระเจ้าโจวหวังได้ฟังแบบนั้นก็เชื่อสนิทใจโดยหารู้ไม่ว่าค่ำคืนหนึ่งที่เขากำลังหลับสนิทนางตาจีได้แอบลักลอบออกจากราชวังแปลงกายกลับเป็นปีศาจจิ้งจอกพันปีแล้วเหาะไปยังสุสานอันเป็นแหล่งกบดานของเหล่าปีศาจเพื่อนัดแนะกับพันธมิตรปีศาจไก่ฟ้า9 หัวและปีศาจอีก39 ตนให้แปลงกายเป็นเทพและนางฟ้าไปปรากฏตัวยังหอสุขสันต์ในวันเพ็ญที่จะถึงนี้เมื่อถึงเวลานัดหมายในค่ำคืนที่ดวงจันทร์ส่องแสงเต็มดวงพิธีการอัญเชิญเทพก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ไม่นานครับเทพกัมมลอทั้งหลายก็พากันเหาะมานั่งยังบัลลังก์ทั้ง39ที่นั่งอย่างพร้อมเพรียงและก็มีการสังสรรค์ดื่มสุรากันอย่างเต็มที่โดยมีเสนาบดีปีกันเป็นผู้รินสุราให้และปีกันเนี่ยแหละครับก็ได้แต่สงสัยว่าเหล่าเทพพวกนี้มีรูปกายภายนอกงดงามสมกับเป็นชาวสวรรค์จริงๆแต่ทำไมพวกเขาถึงมีกลิ่นเน่าโชยออกมาและไม่นานครับน้ำเมาก็เข้าครอบงำพวกปีศาจจนทำให้พวกมันเผลอโผล่หางหูและก็เขี้ยวแหลมออกมาต่อหน้าเสนาบดีปีกันนางตาจีที่กลัวว่าความจะแตกเธอจึงรีบไล่ปีกันให้ออกไปจากหอสุขสันต์ทันทีเสนาบดีปีกันเนี่ยก็ทั้งโกรธและก็ตกใจมากเลยนะครับเขารีบนำเอาเรื่องนี้ไปรายงานต่อหวงเฟยฮูผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้ได้รับรู้ทันทีหวงเฟยฮูจึงช่วยเหลือโดยการส่งแม่ทัพหวงหมิงโจจี้มังกรฮวนและอูเซียนให้นำทหารไปลาดตระเวนดักรอเหล่าเทพกัมมลอเอาไว้รอบเมืองเมื่อไหร่ที่พวกเหล่าเทพออกจากราชวังก็ให้ติดตามพวกเขาไปทันทีหลังจากที่งานเลี้ยงจบลงปีศาจที่เมามายเนี่ยนะครับก็ไม่อาจจะเหาะกลับสุสานได้ตามปกติต้องพากันเดินโซซัดโซเซเหมือนกับคนเมาไปตามถนนยามค่ำคืนโดยที่พวกมันเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีทหารแอบติดตามไปจนถึงบ้านและเมื่อหวงเฟยหูรู้แหล่งกบดานของพวกปีศาจแล้วเขาก็ไม่รอช้าครับสั่งทหาร300 นายให้ถือคบเพลิงไปเผาทำลายสุสานและเหล่าปีศาจที่กำลังเมามายทันทีพวกปีศาจที่เมาไม่รู้ตัวก็ถูกไฟคลอกตายทั้งหมดเหลือก็แต่ไก่ฟ้า9 หัวที่เป็นปีศาจขั้นสูงเท่านั้นที่รอดมาได้หลังจากที่ไฟมอดลงกองขี้เถ้าเศษขนและก็เศษหนังของพวกปีศาจก็กองกันอยู่มากมายเสนาบดีปีกันที่เฝ้ามองด้วยความสะใจเนี่ยนะครับก็คิดอะไรแปลกๆขึ้นมาได้เขาสั่งให้ช่างทำเสื้อลอกเอาหนังและก็ขนของพวกปีศาจออกมาแล้วนำเอาไปทำเสื้อคลุมขนสัตว์เพื่อมอบให้แก่พระเจ้าโจ้หวังได้ใส่ในฤดูหนาวแน่นอนครับว่าจุดประสงค์ในการทำเช่นนี้ไม่ใช่แค่จะเอาใจกษัตริย์เท่านั้น
แต่เสนาบดีปีกันเนี่ยจงใจจะส่งสัญญาณข่มขู่นางปีศาจตาจีด้วยและเมื่อนางตาจีได้เห็นเสื้อคลุมเธอก็รู้ได้ทันทีว่าขนและหนังทั้งหมดบนเสื้อคลุมเป็นของพันธมิตรปีศาจของเธอทำให้นับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับนางปีศาจตาจีก็ผูกใจเจ็บแค้นเสนาบดีปีกันและขอปฏิญาณว่าความเกลียดชังของเธอจะต้องถูกชำระด้วยหัวใจของเสนาบดีปีกันเท่านั้นนางปีศาจจิ้งจอกตาจีเนี่ยนะครับได้ทำการวางแผนล้างแค้นโดยการจะให้นางไก่ฟ้า9หัวเข้ามาเป็นนางสนมในวังหลวงด้วยอีกคนในค่ำคืนหนึ่งนางปีศาจตาจีก็นัดแนะกับนางไก่ฟ้า9หัวให้เธอเข้ามาในราชวังโดยบอกว่านางไก่ฟ้า9หัวเนี่ยเป็นน้องสาวของเธอและให้เธอมาร่วมหลับนอนกับพระเจ้าโจ้หวังอย่างมีความสุขและหลังจากการมาของนางไก่ฟ้า9หัวเนี่ยแหละครับนางตาจีก็ใช้จังหวะนี้แกล้งป่วยไอหนักจนกระอักเป็นเลือดและนางปีศาจไก่ฟ้า9หัวก็แสดงอาการเป็นห่วงพี่พร้อมกับหลอกพระเจ้าโจ้หวังว่าพี่สาวของเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคประหลาดทำให้พระเจ้าโจ้หวังรู้สึกเป็นห่วงตาจีมากๆและเขาก็ยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอหายดีนางปีศาจไก่ฟ้า9หัวจึงใช้โอกาสนี้แหละครับบอกกับพระเจ้าโจ้หวังว่าวิธีการเดียวที่จะทำให้ตาจีหายอย่างถาวรนั่นก็คือการได้กินหัวใจของมนุษย์ที่มีความสูงทรงมีสติปัญญาดีมีความซื่อสัตย์และก็มีหัวใจ7ห้องด้วยและหัวใจดวงเดียวดวงนั้นมันก็คือหัวใจของเสนาบดีปีกันพระเจ้าโจหวังได้รู้ดังนั้นแล้วก็ไม่คิดไตร่ตรองส่งสารเรียกเสนาบดีปีกันให้เข้าเฝ้าโดยด่วนทันทีที่เสนาบดีปีกันได้อ่านสารเขาก็รู้ตัวทันทีว่าคงจะต้องตายเร็วๆนี้ปีกันจึงจัดการฝากฝังภาระต่างๆให้แก่ขุนนางและร่ำลาครอบครัวก่อนจะหยิบจดหมายของเจียงจือหยาที่เคยฝากเอาไว้ให้ขึ้นมาอ่านซึ่งข้างในนั้นนะครับมันก็มีคำทำนายของปีกันและก็ยันวิเศษโดยในจดหมายนั้นได้เขียนเอาไว้ว่าตราบใดที่ปีกันยังเชื่อมั่นอย่างหนักแน่นว่ามนุษย์ที่ไร้หัวใจสามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ปีกันก็จะรอดตายและก็มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ตามความเชื่อนั้นและเมื่อปีกันได้รู้ดังนั้นเขาก็หนักแน่นในความเชื่อของตัวเองเดินเข้าไปเข้าเฝ้าพระเจ้าโจ้หวังอย่างกล้าหาญด่าทอกษัตริย์ในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะพูดออกมาเลยก่อนจะเอามีดกรีดกลางอกควักเอาหัวใจของตัวเองมอบให้แก่พระเจ้าโจ้หวังไปทั้งน้ำตาและด้วยยันวิเศษของเจียงจือหยานี้เองล่ะครับการควักหัวใจของปีกันจึงไม่มีเลือดเลยสักหยดและปีกันก็ยังไม่ตายยังคงหายใจได้ตามปกติเมื่อเขามอบหัวใจไปแล้วปีกันก็รีบหนีทันทีขี่ม้าออกจากเมืองไปให้เร็วที่สุดไม่พูดไม่คุยกับใครเด็ดขาดแต่ทว่าขนาดนั้นเองล่ะครับแม่ค้าคนหนึ่งก็ดันตะโกนขายผักไร้ใจขึ้นมาปีกันที่ได้ยินแบบนั้นก็อดใจไม่ได้ที่จะถามแม่ค้าว่าเหตุใดผักถึงไร้ใจแม่ค้าก็ตอบว่าผักที่ข้าขายนั้นเป็นผักไร้ใจไม่มีแกนไม่มีไส้ตรงกลางปีกันก็เลยถามต่อไปว่าแล้วถ้าหากคนไร้ใจล่ะจะเป็นยังไงแม่ค้าก็ตอบว่าหากคนไร้ใจก็ต้องตายแน่นอนคำพูดนี้เองล่ะครับมันดันไปตอกย้ำความจริงอันโหดร้ายของมนุษย์และทำลายความเชื่อของปีกันไปจนหมดทำให้ยันวิเศษของเจียงจือหยาเสื่อมฤทธิ์และปีกันก็ตกลงมาจากหลังม้าเลือดไหลนองออกมาจากอกที่เพิ่งผ่าหัวใจออกไปแล้วก็สิ้นใจตายไปในทันทีเลยล่ะครับเหล่าเสนาบดีในวังหลวงที่ได้ทราบข่าวการตายของปีกันพวกเขาก็พากันโศกเศร้าอย่างมากระหว่างที่งานศพของปีกันกำลังถูกจัดขึ้นอยู่นี้เองล่ะครับราชครูเหวินจงที่ไปปราบกบฏทางทะเลเหนือก็กำลังขี่กิเลนหอกกลับเมืองเฉาเกอมาพอดีตลอดหลายปีที่ราชครูไม่อยู่เนี่ยนะครับเมืองหลวงได้เปลี่ยนไปมากบ้านเรือนประชาชนซบเซาแต่ในราชวังดันมีอาคารที่ประดับไปด้วยทองคำและเพชรพลอยตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองและเมื่อราชครูเหวินจงได้ฟังเรื่องราวความโหดร้ายความอัปยศอดสูในเมืองเฉาเกอจากคำบอกเล่าของหวงเฟยฮูความโกรธของราชครูเหวินจงก็ปะทุขึ้นปลุกให้ดวงตาที่3ของเขาลุกเป็นไฟราชครูไม่รอช้าครับขอเข้าเฝ้าพระเจ้าโจ้หวังในทันทีซึ่งขณะนี้พระเจ้าโจ้หวังก็กำลังเฝ้าดูตาจีดื่มซุปหัวใจของปีกันอย่างสุขสำราญ
เมื่อพระเจ้าโจวหวังได้รู้ว่าราชครูกลับมาแล้วเขาก็หวาดกลัวและเกรงในอำนาจของราชครูเหวินจ้งจนพูดอะไรไม่ออกพระเจ้าโจวหวังเนี่ยนะครับยอมให้ราชครูต่อว่าอย่างเต็มที่และราชครูเหวินจ้งเนี่ยก็จะไม่ยอมนิ่งเฉยเขาขอปฏิรูปบ้านเมืองให้กลับมาดีขึ้นโดยสั่งปิดประตูราชวังเป็นเวลา4 วันถวายฎีกาต่อพระเจ้าโจวหวังให้ลงนามแก้ไขเรื่องต่างๆ10 ประการซึ่งพระเจ้าโจวหวังก็ยินยอมที่จะเปลี่ยนแปลงทุกข้อยกเว้นแค่การถอดนางตาจีออกจากตำแหน่งราชินีการรื้อถอนหอสุขสันต์และก็การตัดหัวเสนาบดีขี้ประจบสพอย่างเฟยจ้งและโหยวฮุนซึ่งเรื่องนี้เองแหละครับมันก็ทำให้ราชครูเหวินจ้งไม่พอใจมากเขาจัดการบุกเข้าไปจิกหัวเสนาบดีทั้งสองมายังหน้าประตูวังเพื่อจะตัดคอแต่หวงเฟยหูเนี่ยก็เข้ามาห้ามเอาไว้เพื่อขอให้การตัดสินโทษนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องระหว่างที่การปฏิรูปของราชครูเหวินจ้งกำลังดำเนินไปด้วยดีมันก็ดันมีเรื่องให้ราชครูเหวินจ้งต้องออกไปรบป้องกันบ้านเมืองอีกครั้งเนื่องจากว่าตอนนี้เมืองเล็กเมืองน้อยในอาณาเขตทะเลตะวันออกกำลังก่อกบฏก็เลยทำให้พระเจ้าโจวหวังโล่งใจอย่างมากที่ราชครูเหวินจ้งจะไม่อยู่แล้วและเขาก็ไม่ต้องเกรงใจใครอีกพระเจ้าโจวหวังตัดสินใจปัดคำขอของราชครูทิ้งทั้งหมดปล่อยตัวเสนาบดีเฟยจ้งและโหยวฮุนให้กลับมาสู่ชีวิตที่แสนสุขสบายเช่นเดิมกระทั่งฤดูใบไม้ผลิมาถึงในอุทยานหลวงที่ดอกโบตันบานสะพรั่งพระเจ้าโจวหวังก็เกิดอารมณ์ดีสั่งจัดงานเลี้ยงร่วมดื่มสุราสังสรรค์กับเหล่าขุนนางทั้งหลายอย่างเพลิดเพลินนางตาจีและนางไก่ฟ้า9 หัวก็พากันมาดื่มเหล้ากันจนเมาไม้ก่อนจะโซซัดโซเซพากันเดินหลงไปยังหอสมุดหลวงและจู่ๆเนี่ยแหละครับนางปีศาจตาจีก็ดันรู้สึกอยากจะเคี้ยวเนื้อมนุษย์ขึ้นมานางจึงคืนร่างกลับเป็นปีศาจจิ้งจอก1,000 ปีเหาะขึ้นฟ้าเพื่อไปยังเขาหินประดิษฐ์ในอุทยานหลวงซึ่งเป็นที่ซ่อนเนื้อมนุษย์ของเธอแต่ในขณะที่นางปีศาจกำลังเหาะข้ามศาลาโบตันพระเจ้าโจวหวังและขุนนางเบื้องล่างก็ได้เห็นปีศาจจิ้งจอกลอยผ่านไปหวงเฟยหูที่มีสติดีที่สุดก็รีบคว้าเอาระเบียงศาลาไปโจมตีนางปีศาจจิ้งจอก1,000 ปีแต่ทว่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม่ทัพจึงปล่อยเหยี่ยวตาทองให้บินไปต่อสู้และกรงเล็บอันแหลมคมของเหยี่ยวเนี่ยแหละครับก็ดันไปข่วนตาของนางตาจีจนเป็นแผลใหญ่เมื่อนางปีศาจจิ้งจอกเห็นท่าไม่ดีก็รีบหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในเขาหินประดิษฐ์พระเจ้าโจวหวังจึงรีบสั่งการให้ทหารติดตามปีศาจจิ้งจอกไปจนไปถึงเขาหินประดิษฐ์พวกทหารก็จัดการขุดใต้เนินหินที่เห็นว่านางจิ้งจอกหายตัวไปแต่พวกเขาก็ไม่เจอปีศาจเลยนะครับพบก็แต่เพียงเศษซากศพมนุษย์ที่ถูกกินเหลือแต่กระดูกกองสุมกันอยู่มากมายแต่เรื่องราวในค่ำคืนนี้เองล่ะครับมันก็ทำให้พระเจ้าโจวหวังเริ่มตระหนักถึงความจริงที่ว่าตอนนี้บ้านเมืองกำลังเผชิญกับการรุกรานของปีศาจจริงๆกระทั่งในรุ่งเช้าพระเจ้าโจวหวังก็สังเกตเห็นรอยข่วนบนใบหน้าของนางตาจีแต่นางตาจีเนี่ยก็อ้างว่ามันเป็นเพียงรอยข่วนจากกิ่งไม้และแน่นอนครับว่าพระเจ้าโจวหวังก็ยอมเชื่อนางอย่างง่ายดายไม่ได้คิดสงสัยอะไรนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับนางปีศาจจิ้งจอกตาจีก็มีความแค้นต่อหวงเฟยหูอย่างมากที่ทำให้เธอเสียโฉมถ้าหากมีโอกาสเมื่อไหร่ละก็เธอจะแก้แค้นเขาอย่างแน่นอนเลยล่ะครับกลับมาดูยังแคว้นซีฉีกันบ้างนะครับเมื่อเจียงจื่อหยาอัครเสนาบดีได้ทราบข่าวว่าขณะนี้เขตทะเลตะวันออกกำลังก่อกบฏเพราะฉงโหหูปกครองบ้านเมืองอย่างไม่เป็นธรรมเกณฑ์คนไปสร้างหอสุขสันต์อย่างโหดเหี้ยมเจียงจื่อหยาจึงเห็นว่าโอกาสนี้แหละเหมาะมากที่จะกำจัดฉงโหหูเพราะเขาคิดว่าถ้าหากไร้คนพาลใกล้ตัวพระเจ้าแผ่นดินกษัตริย์ก็อาจจะกลับมาเป็นผู้เป็นคนขึ้นก็ได้ซึ่งจีซางเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับตัดสินใจตั้งกองทัพพร้อมทหารนับแสนเดินทางไปยังเมืองหลวงฉงแคว้นเหนือซึ่งขณะนี้อยู่ในการดูแลของลูกชายฉงอิ่งเปียวลูกชายที่มีนิสัยโหดร้ายไม่ต่างจากพ่อและเมื่อเขาได้รู้ว่าจีซางกำลังเดินทัพมาบุกฉงอิ่งเปียวก็อดใจไม่ไหวที่จะกำจัดจีซางเจียงจื่อหยาผู้บัญชาการทหารในครั้งนี้ก็ได้ส่งหนานกงก๋อแม่ทัพผู้เก่งกาจและบ้าเลือดออกไปต่อสู้ทำให้ฉงอิ่งเปียวเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กลับเข้าเมืองไปและเจียงจื่อหยาก็เห็นว่าจังหวะนี้แหละเหมาะมากที่จะเข้ายึดเมืองฉง
แต่เพื่อจะไม่ให้ผู้บริสุทธิ์มากมายต้องเดือดร้อนจีซางจึงส่งสารไปยังพยัคฆ์ดำฉงเหยฮูเจ้าเมืองเฉาโจผู้เป็นน้องชายของชงโหฮูให้เข้ามาวางแผนช่วยยึดเมืองแทนและชงเหยฮูเนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เพราะเขาไม่เห็นด้วยกับความโหดร้ายของพี่ชายเมื่อฉงเหยฮูเดินทางมาถึงเมืองฉงพยัคฆ์ดำก็แกล้งอาสาออกไปรบแทนหลานชายแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับเขาได้เตรียมแผนการซื้อใจเอาไว้แล้วโดยการนัดแนะให้แม่ทัพหนานกงกัวเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เพื่อสร้างความเชื่อใจให้กับฉงอิ่งเปียวก่อนจะหลอกล่อให้หลานชายเขียนจดหมายเรียกฉงโหหูผู้เป็นพ่อกลับเข้าเมืองฉงโดยอ้างว่าให้กลับมาช่วยรบเอาชนะจีซางและเมื่อฉงโหหูเดินทางมาถึงประตูเมืองเขาก็หลงเข้ากับดักถูกทหารล้อมจับไปอย่างไม่รู้ตัวฉงโหหูพร้อมกับฉงอิ่งเปียวถูกจับตัวมาก้มหัวต่อหน้าจีซางก่อนที่สองพ่อลูกจะถูกประหารในเวลาต่อมาหลังจากกำจัดเจ้าเมืองผู้โหดร้ายไปแล้วจีซางก็มอบหมายให้ฉงเหยฮูขึ้นครองแคว้นเหนือต่อไปส่วนเขาและกองทัพก็เดินทางกลับสู่เมืองฉีซานดังเดิมแต่หลังจากการสังหารฉงโหหูและฉงอิ่งเปียวไปแล้วเนี่ยนะครับจีซางกลับมีจิตใจที่ผิดปกติไปเพราะทุกครั้งที่เขาหลับตาภาพของสองพ่อลูกที่ถูกตัดหัวก็จะมาหลอกหลอนเขาอยู่เสมอจนทำให้จีซางค่อยๆล้มป่วยลงทีละนิดและก็ตายจากไปในที่สุดแคว้นซีฉีจึงต้องสถาปนาจีฟาผู้เป็นลูกชายขึ้นมาเป็นพระเจ้าอูปกครองแคว้นซีฉีให้สงบสุขต่อไปซึ่งการแต่งตั้งในครั้งนี้ไม่ได้รับความเห็นจากพระเจ้าโจ้หวังเลยแม้แต่น้อยทำให้เมืองหลวงเฉาเกอเนี่ยเริ่มกังวลว่าเจ้าเมืองคนใหม่นี้อาจจะคิดล้มล้างพระเจ้าโจ้หวังแต่พระเจ้าโจ้หวังก็ยังไม่สนใจครับยังคงวางใจและใช้ชีวิตเสพสุขต่อไปจนกระทั่งการครองราชย์ปีที่ 21 ของพระเจ้าโจ้หวังมาถึงเมืองหลวงก็จัดให้มีงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ขึ้นเช่นเดิมโดยในงานเลี้ยงครั้งนี้นะครับเหล่านางสนมและท่านหญิงทั้งหลายก็พากันมาถวายพระพรต่อราชินีตาจีกันอย่างคับคั่งและตอนนี้เองล่ะครับนางตาจีก็มีโอกาสได้พบกับท่านหญิงเจียผู้เป็นภรรยาของหวงเฟยฮูและก็เป็นพี่สาวของนางฮวงสนมคนหนึ่งของพระเจ้าโจ้หวังด้วยนางตาจีจึงคิดจะใช้โอกาสนี้เพื่อแก้แค้นหวงเฟยฮูโดยการหลอกให้ท่านหญิงเจียมาร่วมดื่มสุราด้วยกันกับเธอเป็นการส่วนตัวที่หอเด็ดดาวแต่ทว่าในการกินดื่มครั้งนี้นางตาจีได้แอบเชิญพระเจ้าโจ้หวังมาร่วมดื่มกินด้วยซึ่งตามธรรมเนียมแล้วกษัตริย์ไม่สมควรที่จะพบกับภรรยาของขุนนางแต่พระเจ้าโจ้หวังที่หลงไหลในหญิงงามกลับอดใจไม่ได้ที่จะร่วมโต๊ะกับท่านหญิงมันก็เลยทำให้ท่านหญิงเจียเนี่ยหนักใจมากที่เธอถูกย้ำเกียรติทั้งยังรู้สึกขยะแขยงที่ต้องมานั่งข้างๆชายผู้เลวทรามอย่างพระเจ้าโจ้หวังท่านหญิงเจียเนี่ยนะครับไม่อาจจะทนให้เกียรติยศของสามีและครอบครัวต้องแปดเปื้อนเธอจึงตัดสินใจสาดสุราใส่หน้าพระเจ้าโจ้หวังเพื่อแสดงความไม่พอใจแม้จะรู้อยู่แล้วว่าการกระทำแบบนี้คือประตูสู่ความตายแต่เธอก็ไม่เสียดายเลยสักนิดก่อนจะตัดสินใจวิ่งไปยังระเบียงหอเด็ดดาวแล้วกระโดดลงไปยังบ่องูพิษจบชีวิตของตัวเองไปอย่างน่าเศร้าไม่นานครับสนมฮวงผู้เป็นน้องสาวก็รู้เรื่องเธอเนี่ยโกรธจนเลือดขึ้นหน้ารีบเดินทางไปยังหอเด็ดดาวแล้วเข้าไปตบตีกับตาจีอย่างนักก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนจนไปตบเข้าที่หน้าของพระเจ้าโจ้หวังด้วยพระเจ้าโจ้หวังที่โมโหสุดขีดก็จัดการโยนสนมฮวงลงจากระเบียงหอเด็ดดาวให้เธอได้ตายตามพี่สาวไปอีกคนในขณะที่หวงเฟยหูกำลังดื่มกินกับญาติพี่น้องอย่างมีความสุขจู่ๆก็มีคนเข้ามารายงานว่าท่านหญิงเจียและนางฮวงกระโดดหอเด็ดดาวตายงานเลี้ยงจึงต้องยุติทุกคนต่างเศร้าเสียใจและโกรธแค้นอย่างมากแม่ทัพทั้ง4คนของหวงเฟยหูที่เห็นบ้านเมืองตกต่ำเกินกว่าจะนิ่งเฉยแล้วพวกเขาจึงพยายามโน้มน้าวให้หวงเฟยหูก่อกบฏแล้วสถาปนาเจ้าผู้ครองแผ่นดินคนใหม่แม้หวงเฟยหูจะหนักแน่นต่อราชวังมากไม่เคยคิดที่จะก่อกบฏเลยแต่ด้วยคำรบเร้าของคนรอบข้างเขาจึงเห็นว่ามันถึงเวลาที่จะต้องยืนหยัดเพื่อความถูกต้องแล้วหวงเฟยหูผู้บัญชาการทหารสูงสุดจึงตัดสินใจก่อกบฏตั้งขบวนพาครอบครัวหลบหนีออกจากเมืองหลวงมุ่งหน้าไปสู่แคว้นซีฉีทันที
ไม่นานครับเมื่อพระเจ้าโจวหวังได้รู้ว่าแม่ทัพของตนเองคิดก่อกบฏเขาก็โกรธมากรีบสวมชุดเกราะเต็มยศแล้วขี่ม้าถือดาบออกไปต่อสู้ขัดขวางหวงเฟยฮูไม่ให้หนีออกจากเมืองหลวงแม้พระเจ้าโจวหวังนั้นจะมีฝีมือการต่อสู้ที่เก่งกาจอยู่บ้างแต่ก็ไม่อาจจะสู้หวงเฟยฮูและแม่ทัพเอกทั้ง4ได้เลยพระเจ้าโจวหวังถูกต้อนให้จนมุมได้แต่มองดูหวงเฟยฮูพาครอบครัวหนีออกจากเมืองหลวงเฉาเกอไปแต่ระหว่างนี้เองล่ะครับราชครูเหวินจ้งก็ดันกลับมาจากปราบกบฏพอดีเมื่อราชครูได้ทราบว่าหวงเฟยฮูก่อกบฏเขาก็ตกใจมากไม่น่าเชื่อเลยว่าคนที่ภักดีอย่างหวงเฟยฮูจะทำแบบนี้จริงๆราชครูเหวินจ้งพร้อมกับกองทัพจึงต้องไปขัดขวางการหลบหนีของกบฏตามหน้าที่ฝ่ายหวงเฟยฮูหลังจากที่เดินขบวนมาเรื่อยๆเขาก็สังเกตเห็นฝุ่นตลบจากฝีเท้าของทหารที่ตามมาติดๆและรู้ได้ทันทีว่าอีกไม่นานเขากับครอบครัวจะต้องถูกล้อมจับแน่ๆหวงเฟยฮูที่ไร้หนทางหนีเขาจึงร้องตะโกนระบายความคับแค้นออกมาเสียงของแม่ทัพเนี่ยนะครับดังกึกก้องไปทั่วป่าจนไปเข้าหูของซิงซวีเต้าเต๋อที่อยู่บนยอดเขาใกล้ๆนั้นซิงซวีเต้าเต๋อจึงช่วยเหลือแม่ทัพโดยการส่งพูดผ้าโพกทองนำธงจักรวาลโอลหม่านไปห่อหุ้มหวงเฟยฮูและครอบครัวเพื่อซ่อนตัวพวกเขาเอาไว้ในหุบเขาก่อนจะหอบเอาทั้งขบวนให้หายไปต่อหน้าต่อตาราชครูเหวินจ้งและทหารทั้งกองทัพเนี่ยก็ได้แต่พากันงุนงงนะครับว่าคนมากมายเนี่ยจะหายไปได้ยังไงสุดท้ายพวกเขาก็ต้องพากันกลับไปเมืองหลวงมือเปล่าโดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้พูดผ้าโพกทองได้พาหวงเฟยฮูและครอบครัวข้ามป่าไปส่งจนถึงด่านลิ้นถงเรียบร้อยแล้วซึ่งที่ด่านลิ้นถงนี้เองล่ะครับหวงเฟยฮูและครอบครัวก็ได้รับความช่วยเหลือจากแม่ทัพเซียวอินรองนายดานให้ช่วยสังหารนายดานและลักลอบเปิดช่องให้ขบวนหลบหนีผ่านไปได้อย่างง่ายดายกระทั่งเมื่อพวกเขามาถึงด่านถงกวนหวงเฟยฮูก็ต้องต่อสู้กับแม่ทัพเฉินถงผู้ครอบครองหอกมังกรไฟแม้ฝีมือของหวงเฟยฮูจะเหนือชั้นกว่ามากแต่เขาก็พลาดท่าถูกหอกมังกรไฟที่ไม่เคยพลาดเป้าโจมตีจนตายเหลือแต่แม่ทัพเอกทั้ง4ที่มาต่อกรป้องกันให้ครอบครัวของแม่ทัพเอาร่างของหวงเฟยฮูหลบหนีไปยังที่ปลอดภัยเมื่อซิงซวีเต้าเต๋อรู้ว่าแม่ทัพหวงเฟยฮูไปไม่รอดเขาจึงส่งหวงเทียนฮัวลูกชายของหวงเฟยฮูที่มาเป็นลูกศิษย์เขาตั้งแต่เด็กๆให้ไปช่วยเหลือพ่อที่ด่านถงกวนโดยมอบดาบและตะกร้าวิเศษที่บรรจุยาอมฤตให้หวงเทียนฮัวนำติดตัวไปรักษาหวงเฟยฮูให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหวงเฟยฮูที่คืนชีพกลับมาเนี่ยก็ดีใจมากทั้งยังปราบปลื้มใจที่ได้เจอหน้าลูกชายที่จากกันไปนานมากกว่า13ปีแล้วแต่หวงเฟยฮูก็ไม่รอช้าครับเขารีบกลับไปช่วยแม่ทัพทั้ง4สู้กับเฉินถงทันทีแต่ครั้งนี้มีหวงเทียนฮัวเข้ามาช่วยต่อสู้ด้วยหวงเทียนฮัวเนี่ยนะครับจัดการใช้ตะกร้าวิเศษสูบเอาหอกมังกรไฟมาเก็บไว้แล้วก็ใช้ดาบจัดการเฉินถงจนตายไปอย่างรวดเร็วเมื่อจบศึกแล้วหวงเทียนฮัวก็ลาพ่อกลับไปหาอาจารย์ตามเดิมส่วนหวงเฟยฮูและขบวนก็เดินทางต่อไปยังด่านเจี้ยไผที่นี่เองครับหวงเฟยฮูก็ได้พบกับหวงกุลดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพรักษาด่านซึ่งหวงกุลเนี่ยก็คือพ่อของหวงเฟยฮูนั่นเองแม่ทัพหวงกุลเนี่ยไม่คิดอะไรมากครับเข้าร่วมกบฏกับลูกชายทันทีพาขบวนหลบหนีไปยังแคว้นซีฉีด้วยกันจนกระทั่งพวกเขาเดินทางมาถึงด่านซื่อซุยพวกเขาก็ถูกฮานหลงและแม่ทัพหวีฮั่วสกัดเอาไว้ด้วยเวทมนต์ธงเมฆดำที่ปล่อยเมฆสีดำทำให้หมดสติปกคลุมไปทั่วบริเวณขบวนเดินทางจึงต้องหยุดชะงักแม่ทัพทั้งหมดก็ถูกจับตัวเพื่อส่งกลับไปยังเมืองหลวงเฉาเกอแต่โชคดีครับที่ไทอีเจินเหรินได้รู้เรื่องซะก่อนไทอีเจินเหรินจึงส่งนาจามายังด่านซื่อซุยจัดการกำราบหวีฮั่วจนสิ้นฤทธิ์ก่อนจะใช้ถุงหนังเสือดาวสูบเอาเมฆดำมาเก็บไว้จนหมดแล้วก็ปาอิฐทองคำไปฟาดใส่แม่ทัพหนุ่มจนหัวแตกรีบพาหวีฮั่วและทหารหนีกลับค่ายไปหวงเฟยฮูและครอบครัวจึงหนีรอดออกมาจากด่านซื่อซุยแล้วเดินทางไปจนถึงแคว้นซีฉีได้สำเร็จพระเจ้าอู่ที่รู้ว่าแม่ทัพเดินทางมาถึงเนี่ยก็เตรียมการต้อนรับหวงเฟยฮูและครอบครัวอย่างดีให้หวงเฟยฮูได้รับตำแหน่งใหญ่ในเมืองฉีซาน
กลายเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะเข้าร่วมกับเจียงจือหยาเพื่อโค่นล้มราชวงศ์ซางต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้เองล่ะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของตำนานห้องศิลป์มหาเทพกำเนิดตอนที่3ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย